ณเมืองชัยมณโฑมีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งที่ทำอาชีพค้าขายกับเมืองศรีพลชัยซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ระหว่างสองฝั่งแม่น้ำเดินทางไปมาหาสู่และค้าขายกันโดยเรือโดยใช้เวลาครึ่งวันก็ถึงเศรษฐีผู้นี้มีนามว่าสารีปานท่านสารีปานมีเมียถึง3 คนเมียหลวงของเศรษฐีมีชื่อว่านางสร้อยวิสาเธอมีลูกชายชื่อว่ากันตธรรมเป็นหนุ่มรูปงามมากด้วยเสน่ห์ที่สาวๆทั้งหัวดำหัวงอกต่างก็วาดฝันหาส่วนเมียอีก2 คนของท่านเศรษฐีมีชื่อว่านางอาสาวตรีและนางอาสาวไขซึ่งเป็นพี่น้องกันกินอยู่กับเศรษฐีมานานก็ไม่มีลูกสักทีแต่ทั้ง4 คนผัวเมียก็อยู่ด้วยกันมาอย่างร่มเย็นจนอยู่มาวันหนึ่งท่านสารีปานได้ฝันว่าเกิดเพศภัยขึ้นกับเรือสินค้าของตนเหมือนเป็นลางบอกเหตุเขาฝันว่าเรือที่จะนำสินค้าไปส่งที่เมืองศรีพลชัยเกิดพิสดารมีพายุลูกดำทมิฬหมุนขึ้นตรงหน้ากระหน่ำจนเรือแทบอับปางแล้วอยู่ๆที่ด้านหน้าเรือก็มีปลายักษ์ที่มีเขี้ยวแหลมโค้งโผล่ขึ้นมาปากของมันอ้ากว้างจนแทบจะกลืนเรือได้ทั้งลำแต่สิ่งที่น่ากลัวจนเขาสะดุ้งตื่นเพราะบนเรือลำนั้นมีลูกชายคนเดียวของเขาอยู่ด้วยพอรุ่งเช้าเศรษฐีเรียกให้กันตธรรมมาพบแล้วสั่งไม่ให้เขาออกเรือโดยเด็ดขาดแต่ด้วยว่าลูกชายนั้นยังอยู่ในวัยคะนองแถมยังมีนิสัยดื้อรั้นกันตธรรมไม่เชื่อฟังคำสั่งของสารีปานเขาจึงลงจากเรือนเพื่อไปเตรียมพร้อมที่จะออกเรือสินค้ากับพลพรรคของเขาแต่สารีปานนึกอุบายขึ้นมาได้จึงชวนลูกชายคุยเรื่องออกเรือนจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาคนมากประสบการณ์อย่างสารีปานมีหรือจะพูดปล้อล้อกับลูกชายไว้ไม่ได้สารีปานเป็นคนวาทศิลป์ดีเขาบอกกับลูกชายว่าพ่อเองก็แก่แล้วคนเกิดพร้อมกันเขาว่ามันก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่งจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ไอเราก็อยากอยู่ต่ออีกสักหน่อยเผื่อจะได้อุ้มหลานกับเขาบ้างคำพูดของสารีปานดูจะได้ผลสุดท้ายกันตธรรมก็ยอมใจอ่อนเพราะเขาก็นึกอยากมีเมียอยู่เหมือนกันไม่นานเกินรอสารีปานสั่งให้คนออกสรรหาสาวงามไปติดต่อสอบถามถึงเมืองข้างๆให้นำลูกสาวมาดูตัวกับลูกชายของตนแรกๆมีคนแห่กันมาเกือบ10แต่ยิ่งหลายคนเข้าชายหนุ่มก็ยังไม่มีคนที่ถูกตาต้องใจเลยจนกระทั่งท้ายที่สุดแล้วสารีปานก็ได้พาลูกสาวเพื่อนสนิทมาคุยกันนางมีชื่อว่านฤมลหน้าตาน่ารักผมดำสะสวยยาวไปถึงกลางหลังเมื่อแรกเห็นกันตธรรมหลงรักเธอมากพวกเขาตกลงมั่นหมายกันแล้วคุยกันว่าช่วงต้นปีหน้าจะไปขอแต่งแต่ทว่าแรกรักก็หวานชื่นทั้งสองอยู่กันมาได้สักพักกันตธรรมก็เริ่มเบื่อหญิงสาวคนนี้ด้วยเพราะว่าเธอเป็นคนขี้หึงหวงต่อมาทั้งสองก็เริ่มทะเลาะกันจนหลายครั้งที่กันตธรรมต้องออกเรือบ่อยขึ้นแม้ว่าจะไม่ได้ออกมานานจนเมื่อการออกเรือครั้งนั้นเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นระหว่างทางเรือของเขาก็ได้พบกับกระแสน้ำวนหมุนเป็นระลอกใหญ่ขวางอยู่ตรงหน้ากันตธรรมและลูกเรือจึงตัดสินใจแล่นเข้ามาชิดฝั่งก่อนจะไปถึงเมืองศรีพลชัยที่อยู่ห่างออกไปอีกเพียง3 เสากระโดงเรือเขาได้พักอยู่ที่เกาะกลางน้ำแห่งหนึ่งซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนแม้จะแล่นเรือผ่านทางนี้ทุกวันเหมือนเป็นป่าขี้ป่าเยี่ยวก็ตามแต่ที่เกาะแห่งนี้นั้นกลับดูร่มรื่นและน่าอยู่เสียนี่กระไรขณะที่กันตธรรมได้พาลูกเรือลงมาพักที่เกาะแห่งนี้ระหว่างนั้นเขาก็เดินสำรวจไปรอบๆก่อนจะเดินลึกเข้าไปในป่าหูของเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเล่นน้ำอยู่แต่เมื่อเดินตามเสียงนั้นไปเขาก็ได้พบกับสาวสวยที่มีกายท่อนบนงามดุจมนุษย์แต่อีกครึ่งหนึ่งเป็นปลาเขาแอบมองเธอเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนๆก่อนที่จะมีหนึ่งในนั้นได้กลิ่นของเขา
เงือกสาวพากันตกใจยกใหญ่และรีบดำน้ำหนีหายไปทันทีกันตะทำไม่รอช้าเขารีบวิ่งออกจากที่ซ่อนเพื่อขอให้พวกเธอหยุดรอก่อนแต่กลับพลาดท่าตกตะลิ่งกลิ้งหัวขมำลงสระไปชายหนุ่มพยายามแหวกว่ายเพื่อพยุงตัวพร้อมทั้งสอดสายตามองหาหญิงสาวคนนั้นเขาลอยตัวในน้ำอยู่อย่างนั้นก่อนจะรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหลังชายหนุ่มค่อยๆหันกลับไปอย่างช้าๆก็ปรากฏเห็นสาวงามคนที่เขาหลงไหลใบหน้าของเธอช่างมีมนต์เสน่ห์น้ำเสียงที่เธอพูดกับเขาช่างอ่อนหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือน5ทากับชานอ้อยพวกเขาตกหลุมรักกันในทันทีราวกับว่าส่วนที่ขาดหายของชีวิตได้หากันจนพบท่านแอบมองข้าหรือข้าไม่ได้ตั้งใจแต่เมื่อแรกเห็นหน้าเจ้าหัวใจข้านั้นก็แทบจะหยุดเต้นข้าชื่อกันตะธรรมแล้วจะให้ข้าเรียกแม่ยอดดวงใจว่าอะไรเล่ามนุษย์นั้นปากหวานแต่ไม่จริงใจพ่อข้าเคยเล่าให้ฟังแต่ผิดกันไม่ใช่ทุกคนดอกข้านั้นอยากรู้จักเจ้าจริงๆข้าชื่อวรพินกันตะธรรมเกี้ยวพาราสีกับเธออยู่นานจนเกิดความรู้สึกผูกพันอยากอยู่กินกับเธอแต่ด้วยว่าต้องกลับบ้านกลับเมืองก่อนจากไปชายหนุ่มได้ให้สัญญากับนางวรพินว่าจะกลับมาอยู่กับเธอและจะมาหาบ่อยๆแต่เมื่อเขากลับเมืองมาแล้วก็ถูกจับแต่งงานกับนางนฤมลทันทีเพราะสารีปานไม่อยากให้ลูกชายออกเรืออีกอยากให้อยู่บ้านกับลูกกับเมียแล้วยิ่งได้ยินเรื่องที่พวกลูกเรือเล่าให้ฟังว่าเจอน้ำวนจนเดินเรือไม่ได้หัวใจคนเป็นพ่อก็ยิ่งวิตกกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับลูกหากยังลงเรืออยู่แต่หลังจากแต่งงานมาแล้วชีวิตคู่ของพวกเขาก็ไม่ได้มีความสุขเพราะกันตะธรรมยังคิดถึงแต่วรพินเขาปล่อยปละละเลยมนฤดีนั่นยิ่งทำให้นางเกิดความระแวงสงสัยในตัวผัวว่ามีหญิงอื่นทุกๆวันนางมนฤดีจะเฝ้าสังเกตผัวแทบทุกเวลาจนไม่เป็นอันทำอะไรหลายๆครั้งก็ทำให้กันตะธรรมรำคาญชายหนุ่มจึงไม่ชอบอยู่บ้านกลางคืนชอบออกไปที่ศาลาริมน้ำนั่งทอดสายตาออกไปเหนือหนองบัวสีขาวที่ยาวออกไปไกลหลายช่วงเสากระโดงเรือราวกับว่าเขากำลังคอยใครอยู่พอหลายวันเข้ามนฤดีก็ยิ่งสงสัยจึงออกตามไปดูที่เรือหลังเล็กใกล้ๆกันนั้นเธอเห็นผัวนั่งดื่มอยู่ที่ศาลาจึงเดินเข้าไปหาแต่ชายหนุ่มก็ทำทีไม่สนใจตีเนียนรินเหล้าชมปลาชมบัวไปต่างๆนานาแต่พอถึงช่วงออกเรือกันตะธรรมจะดูแข็งขันกว่าปกติเหมือนเขาไม่อยากอยู่บ้านอยากออกไปข้างนอกมากกว่าเมียจึงน้อยใจว่าผัวไม่รักไม่เหลียวแลเมื่อกันตะธรรมได้โอกาสเขาก็ได้ไปหาเงือกสาวตามที่เคยให้สัญญาไว้แต่เมื่อไปถึงเธอก็ดูจะน้อยใจไม่พูดไม่จาเพราะชายหนุ่มผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเธอจึงขอให้กันตะธรรมอยู่กับเธอที่วังใต้บาดาลและงอนง้อกันไปอยู่หลายชั่วยามจนสุดท้ายเขาก็ได้สุขสมใจหมายกับหญิงสาวที่เขารักแม้จะอยู่ใต้บาดาลเพียงแค่คืนเดียวแต่เมื่อกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์กันตะธรรมก็พบว่ามันผ่านไปเกือบ3 วันแล้วชายหนุ่มจึงรีบกลับบ้านเมื่อกลับมาถึงเขาก็ทะเลาะกับเมียยกใหญ่จนสุดท้ายแล้วก็ต้องหนีออกมานั่งสงบสติอารมณ์ที่ศาลาริมหนองบัวขาวนั้นแต่ในคืนนั้นเองที่ใต้ศาลาที่เขานั่งอยู่ก็ปรากฏมีเสียงจ๋อมแจ๋มคล้ายคนกำลังว่ายน้ำดังขึ้นเมื่อมองลงไปก็พบกับวรพินที่กำลังแหวกว่ายอยู่ตรงนั้นด้วยความปิติชายหนุ่มดีใจมากพูดคุยกับเธอด้วยคารมอ่อนหวานทั้งอ้อนวอนขอให้เธอมาพบกับเขาที่นี่ทุกคืนถึงแม้ว่าเงือกสาวจะเขินอายแต่ก็ยินดีรับคำหลายวันผ่านพวกเขาเล่นชู้กันโดยที่วรพินเองก็ไม่รู้ว่ากันตะธรรมมีเมียแล้วจนกระทั่งมนฤดีตามมาที่ศาลาเงือกสาวจึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้โกหกเธอแต่ถึงจะน้อยใจอย่างไร
เธอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะหัวใจของเธอรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้นแม้ยอมเป็นน้อยก็จำทนเพียงเพื่อให้เขาได้มาหาเธออย่างนี้เรื่อยไปนานวันเข้ามนฤดีก็เริ่มผิดสังเกตเธอจึงใช้แผนเดิมคือดักซุ่มดูอยู่ที่เรือนหลังเล็กใกล้ๆกันนั้นประจวบเหมาะกับที่สร้อยวิสาผ่านมาจึงได้นั่งดูเหตุการณ์อยู่ด้วยกันเมื่อนั่งไปได้สักพักทั้งสองก็ต้องตื่นตะลึงเพราะเห็นเงือกสาวกำลังเกี้ยวพาราสีกับชายหนุ่มอยู่อย่างไม่อายฟ้าอายดินสร้อยวิสาร้อนใจยิ่งนักจึงรีบนำเอาเรื่องที่เธอเห็นไปบอกกับสารีปานด้วยความวิตกทำให้สารีปานกลัวหนักหนาว่าลางบอกเหตุที่เขาเห็นในฝันเมื่อตอนนั้นจะเป็นเพราะเงือกสาวตนนี้เมื่อถึงรุ่งสางสารีปานกับลูกน้อง3 คนออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อเข้าวัดแล้วกลับมาพร้อมกับตาข่ายอวนยาวที่พร้อมจะขึงกั้นทั้งหนองบัวพวกเขารอเวลาจนเกือบสายจึงเริ่มลงมือเพราะกว่าที่กันตธรรมจะกลับจากส่งของก็คงมืดค่ำระหว่างนั้นลูกน้องของสารีปานได้ดึงตาข่ายขึ้นกั้นทางน้ำใหญ่ที่มุ่งออกสู่แม่น้ำกว้างได้อย่างทันการและเมื่อกันตธรรมกลับมาถึงเขามุ่งหน้ากลับบ้านทันทีเขามองออกไปนอกเรือนก็เห็นตาข่ายสูงกลางดักอยู่เต็มหนองบัวเขาตกใจมากรีบวิ่งลงเรือนและมุ่งหน้าไปที่หนองบัวอย่างไม่ลืมหลังทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นชายหนุ่มวิ่งฝ่าฝูงชนหมายจะเข้าไปช่วยแต่ก่อนจะถึงตัวต้นเสียงเขาก็ถูกชายชะกัน4 คนดักทางเอาไว้สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าคือนายพราน4 คนกำลังลากเงือกสาวชูรักขึ้นมาจากหนองน้ำด้วยความทารุณร่างกายของเธอถูกฉมวกแหลมทิ่มแทงจนได้รับความเจ็บปวดพวกเขาหมายจะเผาเธอทั้งเป็นแต่ชายหนุ่มร้องห้ามเอาไว้เขาวิงวอนกับสารีปานทั้งน้ำตาแต่ผู้เป็นพ่อไม่ได้สนใจสารีปานหาว่าเงือกตนนี้ได้ร่ายมนต์เสน่ห์ใส่ลูกของตนและจะนำไปกินเป็นอาหารนางไม่สมควรสมสู่กับมนุษย์มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติร่างครึ่งป่าของเธอถูกลากมาอยู่ที่ข้างกองไฟท่ามกลางผู้คนที่มามุงดูกันอึกกระทึกหยดน้ำตาของเธอก็ทำให้พื้นน้ำสั่นสะเทือนเมื่อมองออกไปที่นอกตาข่ายทุกสายตามองเห็นร่างครึ่งท่อนของฝูงเงือกหลาย10 ตนที่ยกกันมาเป็นกองพวกเขาพยายามตัดแหวกตาข่ายเข้ามาแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะตาข่ายได้ลงคาถาของพระอาวุโสท่านหนึ่งเงือกผู้อาวุโสที่สุดวิงวอนขอร้องให้พวกเขาปล่อยลูกตนออกมาแล้วการฆ่าฟันจะไม่เกิดขึ้นแต่เศรษฐีย่ามใจจึงได้แสดงความน่าชังโดยการนำมือของวรพินไปรนไฟเธอร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดชายหนุ่มทนไม่ไหวพยายามสะบัดตัวให้หลุดจากการจับกุมจึงเกิดการตะลุมบอลขึ้นแต่เขาก็ถูกชายชะกันทั้ง4ทำให้สงบลงเมื่อวรพินเห็นคนรักต้องเจ็บปวดเธอจึงใช้แรงทั้งหมดที่มีสะบัดหางดิ้นไปกับพื้นดินจนเนื้อตัวเกิดแผลฉีกขาดเพื่อหวังจะเข้าไปช่วยคนรักฝ่ายทางพ่อและพลพรรคของเงือกสาวก็ได้แก้คาถาที่สะกดตาข่ายไว้ได้สำเร็จจึงตัดตาข่ายนั้นออกแล้วพุ่งเข้ามาช่วยเธอกันตธรรมฉวยโอกาสชักดาบจากลูกน้องของสารีปานเข้าฟาดฟันเปิดทางให้ชู้รักของเขาได้มีทางหนีเขาสู้ยิบตาจนส่งวรพินลงน้ำได้แต่ทว่ามีพรานคนหนึ่งที่เล็งคันศรมาทางทั้งคู่ก่อนที่ศรไม้นั้นจะถูกยิงออกมาหากันตธรรมทิศทางของศรนั้นแล่นตรงเข้ามาที่อกข้างซ้ายของเขาพอดีแต่ทันใดนั้นเงือกสาวก็กระโดดกลับขึ้นบนฝั่งแล้วใช้ร่างตัวเองรับศรนั้นแทนจนร่างซีดเผือดของเธออ่อนยวบลงในอ้อมอกของกันตธรรมชายหนุ่มสติแตกร้องไห้อย่างอาลัยอาวรณ์เขามองใบหน้าที่ขาวซีดของเธอก่อนจะหันกลับไปมองหน้าพ่อและแม่และเอ่ยปากกับท่านไปว่าทำไมถึงจะรักกันไม่ได้แล้วใหญ่ต้องฆ่าแกล้งกันด้วยหากว่านี่คือรักแท้ของลูก
ลูกก็ขอตายตกไปพร้อมกัน และเมื่อตายไปแล้วก็ขอให้หนองบัวแห่งนี้เป็นพยานเปลี่ยนดอกบัวขาวให้เป็นสีแดงฉานตราตรึงไว้ว่าในอดีตเคยมีคนที่รักกันถึงเพียงนี้แต่ก็รักกันไม่ได้ชายหนุ่มใช้ดาบในมือแทงท้องตัวเองทั้งสองกอดกันแน่นแม้นาทีสุดท้ายก่อนที่ร่างไร้วิญญาณนั้นจะเอนตกลงไปในหนองพร้อมกันเป็นที่เสียใจของพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายแต่ระหว่างนั้นกลุ่มเงือกที่ไม่พอใจได้กรูหน้าเข้ามาหมายจะโจมตีด้วยความโกรธแค้นแต่ก็ได้หลวงพ่อท่านมาห้ามเอาไว้จึงทำให้การสู้รบไม่ได้เกิดขึ้นและกลุ่มเงือกก็ยอมถอยห่างออกไปแต่โดยดีรุ่งเช้าด้วยความโศกเศร้าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุ่งบัวขาวกลับกลายเป็นทุ่งดอกบัวสีแดงฉานดังคำที่กันตธรรมได้กล่าวไว้สารีปานเสียใจมากจนเขาล้มป่วยและตรอมใจไปในที่สุดเหลือเพียงทุ่งดอกบัวสีแดงทิ้งไว้ให้เห็นเป็นตำนานของสองความรักที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ด้วยเชื้อสายและเผ่าพันธุ์และไม่อาจสมหวังได้ในชาตินี้